ถ้าหากถามฉันว่าความสุขอยู่ไหนการได้ตื่นเช้าและยังหายใจก็สุขแล้วแค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟสักแก้วหนึ่งแค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบ